Tatum. Tatum on the run. One man to beat. It's Lowry. Gets inside. Count it and a foul. A block on Lowry. Chance for a three-point play for Tatum spins. Tatum jump shot. Count it and one. Tucker with the foul. That'll be his second. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่รายการ The Story นะคะวันนี้ทุกคนเนี่ยอยู่กับมินตูนเช่นเคยค่ะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะเพื่อนๆขอกำลังใจด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ค่ะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนักกีฬาหนุ่มไฟแรงนะคะเป็นสตาร์ของทีม Boston Celtics ค่ะเขาพาทีม Boston Celtics นะคะเข้าสู่ NBA Finals ได้ในรอบ12 ปีเลยนะคะเขาคนนั้นเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือเจสันเททัมนั่นเองนะคะมากกว่านั้นเนี่ยเขายังสามารถคว้ารางวัล Bradley Bird ค่ะ Conference Finals MVP ไปครองได้อีกด้วยผลงานที่สุดยอดและก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรียกได้ว่าเจสันเททัมเนี่ยกำลังกลายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับต้นๆของ NBA ด้วยค่ะย้อนกลับไปนะคะก่อนที่เจสันเททัมเนี่ยจะเข้าสู่ NBA เขาเกิดวันที่3 มีนาคมปี 1998 แม่ของเขาเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ให้กำเนิดเขาตั้งแต่อายุ19 ปีค่ะแม่ของเขาได้ชื่อว่าแบรนดี้โคนะคะเธอตั้งใจแน่วแน่เลยค่ะว่าจะเลี้ยงลูกชายคนนี้ของเธอให้ประสบความสำเร็จเป้าหมายของเธอก็คือแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถเลี้ยงลูกชายของเธอให้มีชีวิตที่ดีและก็ก้าวต่อไปได้คุณแม่ของเจสันเททัมค่ะย้ายออกมาจากบ้านแม่ของเขานะคะนั่นก็คือคุณยายของเจสันเททัมเนี่ยค่ะเมื่อตอนที่เจสันเททัมเนี่ยอายุได้6 เดือนเท่านั้นเพราะเธอต้องการจะอยู่กับลูกเพียง2 คนเธอซื้อบ้านขนาด2 ห้องนอนเล็กๆนะคะขนาดแค่900 ตารางฟุตเองค่ะในเมืองเซนต์หลุยส์เป็นบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยสักกระชิ้นนะคะเจสันเททัมเนี่ยต้องนอนเตียงเดียวกับคุณแม่ไปหลายปีเลยค่ะและแน่นอนค่ะชีวิตในวัยเด็กของเจสันเททัมเนี่ยโอ้โหฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายเลยนะคะช่วงที่เขาอายุ11 ปีนะคะเขายังคงจำได้เขาบอกว่าเขากลับจากโรงเรียนมาเมื่อถึงบ้านเนี่ยสิ่งที่เททัมเห็นก็คือแผ่นกระดาษสีชมพูที่ติดอยู่หน้าประตูบ้านมันคือหนังสือแจ้งการยึดอสังหาริมทรัพย์นะคะหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่เจสันเททัมเห็นนะคะก็คือแม่ของเขาเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเธอรู้สึกว่าเธอล้มเหลวมากไม่สามารถเลี้ยงลูกชายให้ประสบความสำเร็จได้ทั้ง2 แม่ลูกเนี่ยค่ะก็ได้แต่กอดกันแล้วก็ร้องไห้ออกมาเป็นเวลาสักพักใหญ่ๆเลยก่อนที่แม่ของเจสันเททัมเนี่ยจะมองไปที่หน้าของลูกชายและก็ตัดสินใจที่จะสู้ชีวิตต่อไปตั้งแต่เจสันเททัมเนี่ยเล็กๆเลยนะคะเขาฝันไว้ตลอดว่าเขาอยากจะเป็นนักบาสมืออาชีพแม่ของเขาเนี่ยก็บอกเสมอค่ะว่าถ้าอยากจะเป็นนักบาสได้เนี่ยก็ต้องซ้อมให้หนักแล้วเขาก็ทำแบบนั้นนะคะเขาตื่นนอนตี 5:30 ทุกวันเลยค่ะเขายิม90 นาทีก่อนที่จะเริ่มต้นเรียนหนังสือในช่วงไฮสคูลค่ะเจสันเททัมเนี่ยเข้าเรียนที่ชามินาดคอลเลจ Prep Schoolในปีแรกที่เข้าเรียนนะคะเททัมเนี่ยมีค่าเฉลี่ย 13.3 แต้มค่ะแล้วก็ 6.4 รีบาวด์ต่อเกมแต่พอเข้าไปในปีที่2เนี่ยค่ะเขามีค่าเฉลี่ยในกระโดดขึ้นถึง26 แต้มนะคะแล้วก็11 รีบาวด์ต่อเกมเรียกว่าพัฒนาแบบเท่าตัวมากเลยค่ะในปีสุดท้ายที่ไฮสคูลนะคะเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 29.6 แต้ม 9.1 รีบาวด์ต่อเกมและก็สามารถพาทีมชามินาดค่ะเข้าสู่นัดชิงแชมป์ Missouri Class 5A State Championship เป็นครั้งที่2และเททัมเนี่ยก็ได้รับเลือกเข้าร่วม McDonald All-American ในปี 2016 ค่ะซึ่งเป็นเหมือนการรวมตัวของเหล่าดาวรุ่ง All Star ทั่วประเทศในช่วงไฮสคูลเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกนะคะเขามักจะตื่นนอนตั้งแต่ตี 5:30 เพื่อไปซ้อมก่อนที่จะเข้ายิมเข้าเรียนค่ะเขาทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันแฟรงค์เบนเนตต์ค่ะผู้เป็นโค้ชของเจสันเททัมสมัยไฮสคูลเนี่ยได้เล่าไว้ว่าสิ่งที่น่าประทับใจของเจสันเททัมนี่ก็คือเขาซ้อมทุกวันไม่มีวันหยุดพักผมจำได้ว่าเขามีวันหยุดวันเดียวเองค่ะที่เขาพักเนี่ยมันเป็นวันหลังจากที่พวกเราชนะนั่นเป็นวันหยุดวันเดียวของตัวเขาคุณพ่อของเจสันเททัมค่ะมีชื่อว่าจัสตินเททัมจำช่วงเวลาที่เขาเนี่ยรู้ว่าลูกชายของเขามีความสามารถพิเศษคือตอนที่เททัมอยู่เกรด 5หรือชั้นประถมศึกษาปีที่ 5กำลังเล่นอยู่ในลีกที่เต็มไปด้วยผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะเจสันเททัมเนี่ยมีค่าเฉลี่ย 25 แต้มต่อเกมทำให้คนที่โตกว่าเนี่ยนะคะต่างตกใจกับอายุและความสามารถของเจสันเททัมพ่อของเขาเนี่ยค่ะถึงเห็น
นถึงความสามารถของลูกชายตนเองถึงแม้ว่าแม่ของเจสันเททัมเนี่ยจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่คุณพ่อของเขาเนี่ยก็จะคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอโทรหาเจสันเททัมทุกวันเลยค่ะสมัยที่คุณพ่อของเขาค่ะเล่นอยู่ลีกบาสเกตบอลอาชีพที่เนเธอร์แลนด์แม่ของเททัมเนี่ยนะคะมักจะพาไปดูคุณพ่อของเขาแข่งที่ต่างประเทศจนเมื่อพ่อของเททัมสิ้นสุดอาชีพนักบาสเกตบอลค่ะเขาก็กลับมาที่เซนต์หลุยส์นะคะและก็คอยเป็นคนสอนเททัมในเรื่องบาสเกตบอลเสมอค่ะเรียกได้ว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเจสันเททัมเลยก็ว่าได้ Tatum gets free. Tatum scores. It's amazing the kind of space he can create for himself. Tatum for three. Yes, sir. Jason Tatum.ปี 2016 นะคะเป็นปีแรกที่เจสันเททัมเนี่ยได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยดุคค่ะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและก็มีนักบาส NBA เข้าเรียนที่นี่มากมายเลยนะคะใน 29 เกมที่เขาลงแข่งขันให้กับดุคค่ะเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.8 แต้ม 7.3 รีบาวด์ค่ะ 2.1 แอสซิสต์แล้วก็ 1.3 สตีลการยิง 3 คะแนนเนี่ย 34.2% นะคะการยิงลูกโทษอยู่ที่ 84.9% เขาสามารถพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่อยู่ในระดับต้นๆของประเทศเจบิลาสนะคะนักวิเคราะห์ของ ESPN ชื่นชมเจสันเททัมในตอนนั้นค่ะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความฉลาดในการเล่นและก็สามารถป้องกันผู้เล่นได้หลายตำแหน่งด้วยความสูง6ฟุต8นิ้วบวกกับความคล่องตัวค่ะแล้วก็มีการยิงนอกที่มีเปอร์เซ็นต์สูงทำให้เจบิลาสเนี่ยคิดว่าเททัมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถมากที่สุดในประเทศแล้วล่ะค่ะถึงแม้ว่าแมวมองต่างๆนะคะแล้วก็ผู้บริหารของ NBA เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยว่าเททัมเนี่ยมีความสามารถมากที่สุดเพราะในรุ่นเดียวกับเททัมเนี่ยก็ยังมีอย่างมาเคลฟอลต์นะคะดราฟต์อันดับ1ค่ะแล้วก็ลอนโซบอลของ UCLA ค่ะหรือว่าจะเป็นจอร์จแจ็กสันของแคนซัสที่เป็นตัวเต็งในปีนั้นในปี 2017 ค่ะเจสันเททัมเนี่ยเข้าสู่ดราฟต์ NBA ถูกดราฟต์เป็นอันดับ3นะคะโดยทีม Boston Celtics ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีม Celtics เนี่ยได้รับเลือกดราฟต์เป็นอันดับ1ตอนนั้นค่ะว่าที่ดราฟต์อันดับ1นั่นก็คือมาเคลฟอลต์แต่ว่า Boston Celtics กลับเลือกที่จะแลกสิทธิ์ดราฟต์กับทางทีม Philadelphia 76ers ทำให้ Sixers ค่ะได้สิทธิ์ดราฟต์อันดับที่1นะคะและ Sixers เนี่ยก็คว้าตัวมาเคลฟอลต์เข้าทีมค่ะและ Boston Celtics ก็ได้เลือกดราฟต์อันดับที่3คว้าตัวเจสันเททัมเข้าทีมตามตั้งใจไว้เลยถ้าดูผลงานจากปัจจุบันแล้วเนี่ยต้องชื่นชมทีมบริหารของ Boston Celtics เป็นอย่างมากแดนนี่เอนช์เนี่ยค่ะกล้ามากเลยนะคะที่จะทิ้งดราฟต์อันดับ1แล้วก็เลือกเจสันเททัมเข้าทีมค่ะถือเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินเพราะตอนนี้ค่ะเจสันเททัมเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ NBA อย่างเต็มตัวแล้ว Celtics with 67 points with 6:45 remaining. Tatum drives down and throws it down. Wow! www.ticket360 minha mãe do céu ในการเปิดตัววันแรกของลีก NBA ค่ะเจสันเททัมเนี่ยทำดับเบิลนะคะเขาทำแต้มไปถึง14แต้ม10รีบาวด์และในฤดูกาลแรกค่ะเขาสามารถทำแต้มสูงสุดที่24แต้มในวันที่เอาชนะนิวยอร์กนิกส์นะคะเมื่อวันที่24ตุลาคม2017เขาได้รับเลือกให้เป็น Rookie of the Month ค่ะประจำเดือนธันวาคมปี2017ฤดูกาลแรกเนี่ยเขาสามารถช่วยให้ทีมจบที่อันดับที่2ของฝั่งอีสต์นะคะและสามารถเข้าชิงแชมป์สายฝั่งอีสต์ได้ค่ะแต่ก็ต้องพ่ายกับ Cleveland Cavaliers ที่นำโดยเลบรอนเจมส์แต่ว่าแม้แต่เลบรอนเจมส์เองนะคะยังชื่นชมเลยค่ะว่าเขาถูกสร้างมาเพื่อเป็นสตาร์เขาเป็นรุกกี้ของ Boston Celtics คนแรกนะคะที่สามารถทำแต้มระดับ20แต้มได้5เกมติดในเพลย์ออฟและก็ติด NBA All Rookie ทีมแรกด้วยค่ะเจสันเททัมค่ะพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดจนก้าวขึ้นมาติด All Star เป็นครั้งแรกของเขาได้สำเร็จในฤดูกาลที่3ของเขาโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 24.4 แต้ม 6.9 รีบาวด์และ 2.9 แอสซิสต์ต่อเกมแน่นอนค่ะเจสันเททัมนะคะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของโคบีไบรอันค่ะตำนานของ NBA จึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่เททัมจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าโคบีไบรอันเนี่ยจะเสียชีวิตลงแล้วแต่เททัมค่ะยังคงยึดมั่นในสิ่งที่โคบีเคยสอนและก็นำมาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาโคบีเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเททัมจนมาถึงปี 2022 นะคะเขาสามารถพาทีม Boston Celtics เข้าสู่รอบ NBA Finals ได้ในฤดูกาลนี้แหละค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีที่ Boston Celtics สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แบบนี้ตั้งแต่ยุค Big Three ของ Paul Pierce นะคะเคลวินการ์เน็ตเรย์อาร์เลนค่ะความหวังของ Boston Celtics เนี่ยเริ่มมากขึ้นค่ะจากการที่เททัมเนี่ยเริ่มแสดงผลงานอันสุดยอดขึ้นเรื่อยๆแต่
เสียดายนะคะที่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องแพ้ต่อ Golden State Warriors ใน NBA Finals ค่ะแต่ว่าตอนนี้เจสัน เททัมเนี่ยเขาอายุเพียง24 ปีเท่านั้นเองนะคะยังคงมีเวลาพัฒนาตัวเองอีกนานและเขาเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกและก็เป็นผู้นำทีมอย่างเต็มตัวเหมือนเป็นแสงแห่งความหวังค่ะของทีม Boston Celtics คู่กับเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างเจเรน บราวน์แล้วก็มาคัส สมาร์ทที่เป็นบิ๊กทรีของ Boston Celtics ในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะเรามารอติดตามเฝ้าดูการพัฒนาของลูกศิษย์โคบี ไบรอันต์คนนี้กันค่ะอนาคตของเขาใน NBA เนี่ยยังอีกยาวไกลเลยนะคะมาเป็นกำลังใจให้กับเขากันค่ะสำหรับเจสัน เททัม